เลดมิลาช V3 Inferno นาปามนะครับผลงานของ MS New Gen ครับตัวนี้เป็นโมเดลจากค่าย S&M นะครับมีปัญหาพอสมควรเลยแต่เนื่องจากเราผ่านงานมาเยอะครับของแค่นี้ไม่มีปัญหาแล้วฮ่าๆเนี่ยครับนี่เป็นการทำสีแบบใช้เทคนิคค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะครับคือจะเป็นเคลียร์มุกด้านนะครับผมเป็นการแก้ไขปัญหาเรซินใสที่มีสีเหลืองนะครับโดยการทำให้มันเป็นเซมิเคลียร์นะครับก็คือกึ่งใสกึ่งโปร่งนั่นเองนะฮะแล้วก็ทำการผสมเคลียร์ผสมกับสีขาวนะครับในสัดส่วนที่เหมาะสมแล้วก็พ่นด้วยผงมุกนะครับผสมกับเคลียร์ซึ่งเป็นมุกม่วงนะครับผมครับจะสังเกตว่ามันมีประกายม่วงนะครับจะสังเกตว่ามันมีประกายม่วงที่ตัวโมเดลนะฮะนะเลือกนะฮะครับเสร็จแล้วก็ฟินิชมันด้วยเคลียร์กึ่งเงากึ่งด้านครับผมเพื่อให้ฟินิชมันออกมาดูแล้วไม่ด้านจนเกินไปนะครับผมส่วนด้านในก็จะมีเทคนิคการทำสีแบบเป็นเมทัลลิกกลับด้านนะครับซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณป๋าตูนนะครับแห่งโมเดล X-Side นะครับตัวเนี้ยมันพิเศษยังไงคือมันสามารถทำให้เรามองเห็นความกึ่งโปร่งกึ่งทึบได้นะครับผมเห็นไหมครับด้านหลังของตัวโล่ตัวนี้นะครับมันจะเป็นสีเมทัลลิกครับส่วนด้านหลังของตัวโล่เนี่ยมันก็จะเป็นทำกลับด้านนะครับก็คือจะเป็นสีดำหรือว่าจะเป็นสีเมทัลลิกเคลือบทีหลังสีเมทัลลิกที่เราพ่นไปตอนแรกนะครับผมนะฮะตัวนี้ค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของการจัดท่าโพสแล้วก็บาลานซ์พอสมควรเลยนะครับเนื่องจากว่าน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะตัว Inferno แทงด้านหลังนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเรียกถูกหรือเปล่านะครับและการที่จะจัดให้เส้นโค้งตัวนี้นะครับมันโค้งเข้ารัศมีเนี่ยมันต้องมีการบิดหลายส่วนพอสมควรนะครับมันแบ่งออกเป็น3ส่วนแต่ละส่วนเนี่ยบิดองศาไม่เท่ากันเลยนะครับเพื่อให้มันจิ้มมาที่ตำแหน่งของตรงด้านหลังตรงนี้แล้วก็ตำแหน่งของตัวท้ายปืนด้านนี้ให้ได้นะครับผมนะฮะส่วนตัวสีโครงในอาจจะสงสัยกันว่าสีมันคือสีอะไรกันนะครับโครงในตัวนี้สีมันคือตัวเมทัลลิกเหมือนกันครับผมแต่ว่าเป็นเมทัลลิกที่ผสมมาพิเศษก็คือมันจะเป็นสตราไบไอออนนะครับผสมกับตัวที่ไพรมารีไวโอเลตครับผมนะครับในส่วนที่เหมาะสมมันก็จะออกมาเป็นสีเมทัลลิกดำอมม่วงอย่างนี้นะครับผมนะครับอย่างที่มือนี้นะฮะจะเห็นว่ามันค่อนข้างตัดกับเกาะพอสมควรเลยนะครับทำให้ตัวเกาะมันดูมีมิติมากขึ้นนะครับผมตัวนี้ก็เป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งของ MS New Gen นะครับซึ่งเป็นผลงานทำสีนะครับผมของงานว่าจ้างของลูกค้านะครับผมครับก็ขอบคุณมากครับที่ทำการติดตามชมรีวิวงานทำสีของเดนมิลาด V3 Inferno Napalm ตัวนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ